บายดีเป็นจังไดภูเขาลำนาวไฟจะเป็นสถานที่สวยงามที่เฮ็ดให้ทานในเบิ่งธรรมชาติสดสวยงดงามการผสมน้ำตกจากนี่ใสเย็นชุ่มฉ่ำท่านผู้ชมลงน้ำใสบ่ท่านผู้ชมถ้ามีปูมีปลาก็จะเห็นเราจะขึ้นเมื่อท่านผู้ชมในขั้นต่อไปก็จะเป็นหินสงบหินง่อยท่านผู้ชมแล้วก็มาเลือกเข้ามาในถ้ำท่านผู้ชมก็มันทำแหละหินสงบออกไปท่านผู้ชมเห็นบ่เหมือนนั่นแหละท่านผู้ชมก็มาเที่ยวธรรมชาติก็สนุกสนานล้วนแล้วแต่หินสงบท่านผู้ชมหินง้อยถ้าบ้านเฮาว่าหินง้อยจากหน้าผาI was gonna. That night. Okay. Yep. Good. I was. Online classes wasn't good. I know. I lost my attitude. ตอนนี้ก็ได้หลีกทางเพราะว่าทางพอตะหลุมคนท่านผู้ชมเขาจะแยกกันบ่ได้ก็เลยว่าหลีกทางเขาเจ้าขึ้นมาก่อนเขาเจ้าปีนผาเมื่อยหลายท่านผู้ชมเขาเป็นผู้ลงไปโอเคอยู่โดยธรรมชาติเพื่อให้ได้เห็นความสวยงาม
หลายหลายท่านผู้ชมI know. We'll stay here. Yeah, it burns. Yeah. I know. I don't want you to go any further because it's on a slant. Okay. Relaxing on the weekend. Okay. Yeah. Even in the Dominican Republic, they saw it out. Put out all those. I'm going right here. Okay. Yeah, it's okay. I think I'm ready to make that sacrifice. Ừ, เขาก็ลงแบบนี้นะลงไปการลงนี่อยากจะไว้หน่อยหนึ่งท่านผู้ชมเพราะว่าดาวเฮียวนี่มัน easy but be careful you have to take care yourself before you fall ท่านผู้ชมงามเราจะมาถึงบนน้ำตกอีกที่เขาบึงไปแล้วเท่านึงอันนี้ก็มันจับเอาวิวอีกจักหน่อยหนึ่งมาท่านผู้ชมเอา different angle from that view จะมีสะพานข้ามไปเลยท่านผู้ชมไปเลย สวยงามหลายท่านผู้ชมเบิ่งไปน้ำกันนี่ท่านผู้ชมเย้งามเป็นไงท่านผู้ชมเบิ่งใบหน้าใบตาปีนเขาลายหันใจหอบท่านผู้ชมรู้สึกว่าเมื่อยลายเบิ่งธรรมชาติก็มีความภาคภูมิใจดีหลายที่ได้มาโอกาสนี้ที่ได้มาเที่ยวน้ำกระใสซุ่มซ่ำเย็นท่านผู้ชมเย็นใสท่านผู้ชมและเอาก็จะเดินทางไปต่อเบิ่งธรรมศาสตร์แล้วก็จะเดินทางไปต่อเพราะว่าเอาก็จะเบิ่งไปเรื่อยเพราะว่ามีความสวยงามหลายท่านผู้ชมก็อยากจะนำภาพนี้มาให้ท่านได้เบิ่งในชมกันเอาก็จะไปเลยท่านผู้ชมอาจจะเอาตอนปีนภูนี่ให้ท่านไปเบิ่งอีกว่าเป็นยังไงการปีนภูขึ้นเมืองนี่เป็นยังไง
มีหันใจหุ่มหาบเปิดไปสมโอ้ปีนเขาก็ยังพอได้อยู่ท่านผู้ชมก็พอปีนได้อยู่แต่มาปีนบนนี้บูฮู้ว่าจะได้บ่สงบหินมองแม่ท่านผู้ชมเป็นตัวย่านกลัวเนาะปล่อยลงทางลุ่มฟังเสียงน้ำตูนสนั่นหวั่นไหวอยู่ท่านผู้ชมเบิ่งมาก็พอประมาณนี้ท่านผู้ชมให้เห็นข้าพเจ้านะว่าผู้เฒ่าเดินป่านั้นเป็นยังไงสนุกสนานอยู่บ่หรือว่าเป็นจังใดธรรมศาสตร์แต่ว่าอันนี้โมเมนต์ธรรมศาสตร์เมืองสุยท่านผู้ชมธรรมศาสตร์เพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็จะย่างข้ามขัวกับขัวนี้ก็โยกเยกเป็นขัวแขวนท่านผู้ชมขัวแขวนเห็ดมีความยานมีความสั่นสะเทือนไปแล้วท่านผู้ชมท่านก็จะเห็นความโยกเยกต้องได้จับถ้าบนนั้นก็ได้เซลบเนี่ยท่านผู้ชมมันสิบพอได้คานไปบ่นี้เห็นเป็นความโยกเยกของมันท่านผู้ชมน่าจะได้คานเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ข้ามสะพานมาแล้วก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่นก็หวังว่าคงจะได้นำภาพดีๆมาให้ท่านในเบื้องชมกันพอเป็นขวัญตาท่านผู้ชมละก็ลาคำลมสบายดี